ค่ะขณะนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในงานตลาดอาริยะนะคะแล้วก็ตรงบริเวณที่เราอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เป็นเรือหลากสีนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะค่ะเจริญธรรมค่ะขอรบกวนแนะนำด้วยนะคะแนะนำตัวด้วยค่ะชื่อได้คิดนะครับที่นี่เขาเรียกว่าหมอแตงไทยทีนี้เราจัดกิจกรรมแพทย์แผนไทยเนี่ยที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่าเรามีสถาบันแพทย์แผนไทยอโลคยาศาสตร์ซึ่งอยู่ที่คลินิกแพทย์แผนไทยอโลคยาศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ที่ศรีสะโศกนะครับพอเรามีบุคลากรซึ่งเราก็เริ่มต้นถ่ายทอดองค์ความรู้ตั้งแต่7 ปีที่แล้วเนาะ7 ปีที่แล้วนี่เราก็จะเริ่มรับรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็7 รุ่นแล้วพอ7 รุ่นเนี่ยบุคลากรของเราก็เริ่มมีเยอะขึ้นโดยปกติเราก็จัดงานโดยทั่วไปเราก็จะจัดอยู่ที่ใต้เงินศูนย์บ้างอยู่ในอาคารบวรบ้างแล้วทีนี้พอบุคลากรเราเยอะขึ้นพื้นที่มันก็แคบลงเราก็เลยคุยกันกับหมอโก้ว่าคุยกับทางทีมมาเปิ่มหมอโก้บอกว่าเราขอเป็นพื้นที่ที่โล่งๆอยู่ที่เรือนี่ได้ไหมทางส่วนกลางทางศรีสะโศกก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ได้คันแย้งก็เลยโอเคเราก็มาทดลองดูซิว่าในงานนี้เนี่ยจะทำอะไรได้บ้างก็เลยต้องเตรียมบุคลากรตั้งแต่ศิษย์เก่าซึ่งจะเป็นรุ่น1 2 3 4ใครถนัดเรื่องอะไรก็ให้แทรกตัวอยู่ในงานนี้แล้วก็อยู่กับนักศึกษาได้ทุกรุ่นทีนี้พอมารุ่น5เราก็จะมาเริ่มรุ่น5นี้คือเรียนเวชกรรมแล้วก็จะให้มีการวินิจฉัยโรควินิจฉัยแบบแพทย์แผนไทยแล้วทีนี้ก็รุ่น6เราก็จะจ่ายยาก็เหมือนกับเราใบสั่งจากแพทย์เนาะใบสั่งจากเวชกรรมแล้วก็ไปที่เภสัชกรรมเราก็จะจ่ายยาหรือว่าถ้าเกิดว่าแพทย์เราวินิจฉัยว่ามันปวดคอไหล่ตึงไม่น่าจะใช้ยาเราก็จะส่งไปในเรื่องของการนวดค่ะแล้วไม่ทราบว่าเรามีนักศึกษา7 รุ่นนี้มีประมาณจำนวนเท่าไหร่อะคะนักศึกษาของเราตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 200-300 กว่าชีวิตทีนี้เนื่องจากว่าเราน้ำท่วมเราไม่รู้ว่าเราจะได้จัดจริงหรือเปล่าเราก็เลยไม่ได้บอกนักศึกษาไปเขาก็มีงานของเขาที่ทำอยู่แล้วเนี่ยมันลาจนไม่มีวันลาแล้วเขาก็มาได้แค่นี้โดยจริงๆแล้วเขาอยากมาร่วมนะครับอยากมาร่วมงานตรงบริเวณเรือนะคะที่เป็นเรือต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นตรงจุดนี้เป็นส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเรือเขียวเนาะเรือเขียวนี่ก็จะเป็นตรวจวินิจฉัยคัดเริ่มจากการคัดกรองว่าควรคัดกรองเสร็จเราก็จะมาบริเวณนี้ก็จะเป็นวินิจฉัยโรคโดยใช้หลักการของแพทย์แผนไทยก็คือจักรราศีก็จะมีเริ่มต้นจากวันเกิดของเขาวันเกิดของผู้ป่วยพอเรารู้ว่าวันเกิดของเขาตรงกับฤดูอะไรฤดูนั้นควรจะกินอาหารแบบไหนทีนี้พอตกฟากเขาเรียกว่าตกฟากนี่คลอดออกมาปุ๊บมันต้องเป็นเรื่องของอาหารเพราะเรื่องของอาหารเนี่ยฤดูนี้ถ้ามันตรงกับฤดูร้อนเราก็ควรจะกินอาหารที่มันมีรสที่มันออกไปในทางปรุงน้อยทีนี้ถ้าสมมติว่าเกิดในฤดูฝนเนี่ยมันต้องการอาหารเยอะขึ้นเพราะมันชื้นภายในอะไรประมาณนี้เราก็จะวิเคราะห์แล้วก็ถ้าจะได้ใช้กระบวนการการนวดร่วมด้วยเราก็จะส่งมาที่เรือเหลืองแสดงว่าก่อนที่เราจะวินิจฉัยโรคเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนใช่ไหมคะถามตั้งแต่เรื่องอายุแล้วก็เรือนปีเกิดนะคะแล้วก็เป็นธาตุที่จะต้องดูสัมพันธ์เรื่องใช่ครับมันจะสอดคล้องกันเลยสมมุติว่าเราวิเคราะห์แล้วก็ถามคนป่วยประวัติคนป่วยการเจ็บป่วยของเขาเนี่ยมันจะตรงกับจักรราศีทั้งหมดเลย
แล้วเราก็พอรู้เรื่องของธาตุเจ้าเรือนของเขาแล้วเราก็จะมาปรับแก้โดยที่ถ้าสมมุติว่าเขาตกในเรือนของธาตุลมเขามีปัญหาในเดือนธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องของลมที่มันพิการลมพิการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ยากระทุ้งพิษกระทุ้งแพทย์แผนไทยเขาก็เขียนไว้แล้วก็จะมีเกตมูลเพลิงและรากชาพูเถาสะคานพวกนี้จะเป็นยาที่มันช่วยกระทุ้งพิษได้ดีพอกระทุ้งเสร็จแล้วค่อยจ่ายยาอื่นมันถึงจะเป็นลำดับตามขั้นตอนแล้วจากที่เมื่อสักครู่นี้คือวินิจฉัยโรคจากเรือเขียวแล้วเนี่ยแล้วตรงเรือเหลืองตรงบริเวณนี้เนี่ยคือเป็นส่วนของอะไรคะอันนี้ก็จะมานวดสำหรับผ่อนคลายนวดประคบก็จะเป็นการนวดการตอกเส้นให้บริการทางด้านกล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้วก็ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของดวงตาเราก็จะมีการใช้ล้างใช้หยอดตาน้ำยาล้างไม่ใช่น้ำยาหยอดตาหัตถกรรมในเรื่องของการอันนี้ก็คือหยอดตาแล้วก็คลายเส้นบำบัดในเรื่องของเส้นดวงตาที่มันติดขัดอยู่ในเส้นเอ็นต่างๆมันทำให้ตาฝ้าฟางพอตาฝ้าฟางเรามาคลายเส้นแล้วก็หยอดตาล้างตาออกเนี่ยตาเราก็จะสว่างขึ้นเพราะบางทีใช้ใหม่ๆวันแรกอาจจะฟางๆอยู่แต่พ้นไปวัน2วันเดี๋ยวตาเราก็จะค่อยๆดีขึ้นหรือบางคนดีขึ้นภายในการหยอดเลยก็มีตัวยาที่เราปรุงขึ้นในลักษณะของแพทย์แผนไทยมีหลากหลายนะครับผสมผสานกันแล้วตรงทางฝั่งบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นหัตถกรรมในเรื่องของการนวดก็จะคือการเรียนการสอนของเรานี้จะมีทั้งนวดจะมีทั้งเภสัชกรรมจะมีทั้งเวชกรรมแล้วก็จะมีทั้งพดุงครรภ์หลักสูตรการนวดนี้ก็จะอยู่ในแผนการเรียนการสอนของพวกเราทีนี้ก็จะมีทั้งตอกเส้นตอกเส้นก็จะใช้น้ำมันร่วมด้วยเพื่อป้องกันการบอบช้ำเพราะน้ำมันนี้จะเป็นตัวประสานเนื้อประสานหนังประสานกระดูกต่างๆการตอกเส้นนี้ไม่ทราบว่าแก้อาการหรือรักษาอาการยังไงบ้างคือเป็นการทำให้เป็นการกระทุ้งทำให้จุดสัญญาณนี้วิ่งผ่านแนวเส้นเพื่อจะให้เลือดลมนี่ไหลเวียนได้ดีขึ้นก็คล้ายกับลักษณะการนวดแต่ว่ามันจะผ่อนแรงของผู้เป็นหมอได้ดีขึ้นก็จะทั้งเป็นการนวดหรือว่าเป็นการตอกเส้นเนี่ยคือทำให้ตัวลมปราณได้เปิดใช่ไหมใช่ครับมันจะเป็นการกระตุ้นหรือเปิดลมปราณเปิดตัวที่มันติดขัดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่มันตึงค้างอยู่มันได้ผ่อนคลายเลือดลมเราก็จะหมุนเวียนได้ดีขึ้นตรงนี้ก็จะเหลือเรือสีฟ้าเนาะเราเรียกว่าเรือฟ้านี่ก็จะนี่เป็นส่วนของอะไรคะส่วนของการจัดกระดูกแล้วก็อบประคบจะอยู่ที่นี่เหมือนทำไมจะต้องส่งมาที่เรือฟ้าต้องมีอาการประมาณไหนนะคะตรงนี้ก็คือจะวินิจฉัยแล้วบอกว่ากระดูกมันอาจจะเคลื่อนบ้างนิดนึงอะไรประมาณนี้เราก็จะมาใช้แสดงว่าตรงส่วนนี้นี่คือมีผลเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกตรงบริเวณเรือเหลืองนี่คือเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้ออย่างนั้นใช่ไหมใช่ครับตรงนั้นคือกล้ามเนื้อตรงนี้คือกระดูกแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องบอบช้ำหรือต้องใช้ลูกประคบเราก็จะมาทำที่เรือตรงนี้อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดในกรณีที่จากการวินิจฉัยแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้าในกรณีเรื่องของกล้ามเนื้อในเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็จะส่งไปทางเรือสีเหลืองบางคนที่เขาไม่ชอบในเรื่องของชอบผ่อนคลายก็นวดธรรมดาถ้าดูลักษณะถ้านวดผ่อนคลายแล้วอาจจะยังไม่ดีขึ้นมากนักเราก็จะส่งมาเรื่องของจัดกระดูกใช่ครับแล้วก็ถ้าใช้ลักษณะของคือถ้าจัดหนักแล้วพูดง่ายๆคือจัดหนักเนาะภาษาเราก็จะมาประคบทำให้เส้นเอ็นผ่อนคลายก็จะมีเรื่องของการประคบด้วย
ใช้ลูกประคบก็จะทำจากหม้อเกลืออันนี้เรียกว่าหม้อเกลือนะหม้อถนนเนี่ยก็จะมีเกลืออยู่ข้างใน อ๋อค่ะ เราก็จะใช้ใบพับพึง อ๋อใบพับ ใบพับพึงนี้จะลดอาการปวดบวมอักเสบช้ำต่างๆเราก็มาห่อเป็นลูกประคบ อ๋อก็คือห่อด้วยลูกประคบห่อด้วยใบพับพึง ใช่ครับก็ใบพับพึงมาลองเพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปเราก็จะแตะๆดูอย่างนี้แหละเพื่อทดสอบว่ามันร้อนไหมถ้ามันร้อนเกินไปเราก็จะไม่ได้ประคบให้คนป่วยทีนี้เราก็ถ้าคนที่โดนประคบเส้นเอ็นมันก็จะผ่อนคลายบางในกรณีก็อาจจะถูกความร้อนแล้วดีหรือบางทีก็นวดแล้วมันผ่อนคลายได้เลยก็จบเป็นเฉดๆไป ค่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราจะต้องนวดประคบหรือว่าตรงบริเวณจุดไหนหรือว่าให้ถามผู้ป่วยเอาว่าตรงจุดไหนที่เขา เราก็ต้องสอบถามเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการวินิจฉัยก็สอบถามได้เลยว่าคนป่วยมีอาการตรงไหนคะตรงไหนครับเนาะแล้วก็บอกเราได้ชัดเจนแล้วก็ลงรายละเอียดตรงนั้นเลยแล้วเรามาจับดูถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่เขาพูดว่าตรงนี้มันตึงมันก็จะชนมือเราโดยชัดเจนค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตสอบถามคุณยายสักนิดนึงนะคะคุณยายคะเจริญธรรมค่ะไม่ทราบว่าเป็นยังไงคะหลังจากที่ประคบแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกมีแห้งค่ะ มีแรงนะคะอืม ส เบา บาย ขึ้นไหมคะ เบาขึ้น อืม ขาก็เบาขึ้น ก็แล้วคุณยายประคบตรงจุดไหนบ้างอะคะ ทุดขา ขาแต่เดิมนี่มีอาการยังไงบ้างอะคะคุณยาย มันเป็นเมียซ่าเมียขาซ่าขา ค่ะ เพิ่นมาเห็นให้ก็ไม่แห้งขึ้นเลยล่ะ อ๋อมีแฮงขึ้นมาเลยเหรอคะ ไม่แห้งขึ้น อ๋อค่ะอันนี้ก็ช่วยได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณยายค่ะ ลักษณะอย่างเคสอย่างนี้เนี่ยค่ะของคุณยายเนี่ยไม่ทราบว่าถ้าโดยปกติแล้วเราจะวินิจฉัยยังไงบ้างอะคะ ก็ถ้าเกิดมีอายุมากเราก็ไม่ใช้ความรุนแรงเราก็จะใช้ด้วยความผ่อนคลายแล้วก็ประคบไปเพราะโดยส่วนมากแล้วคนป่วยที่อายุเยอะนี่ก็จะเกิดจากโรคลม อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นโรคลม ใช่ครับว่าเราจะวินิจฉัยรู้ว่าถ้าตอนอายุตั้งแต่แรกเกิดไปถึง16ปีเนี่ยคือวัยของเสมหะแล้วก็ถ้า16ปีไปถึง32ก็จะเป็นวัยโลหิตระบบย่อยระบบอะไรก็จะดีมากเลยในตอนนี้กินอะไรก็รู้สึกว่าสบายไปหมดเลยพอ32ปีขึ้นไปก็เริ่มระวังในเรื่องของลมกินอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะเกิดโรคลมขึ้นเพราะว่าระบบย่อยมันเริ่มหย่อนลงระบบย่อยก็ระบบเผาผลาญอะไรพวกนี้มันก็จะค่อยๆเขาเรียกว่าไม่ดีพอเหมือนวัยรุ่นเนาะทีนี้ก็จะวินิจฉัยแล้วก็ตรวจโรคทำทั้งนวดทั้งประคบอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาอยากได้ยาเราก็จะมียาสมุนไพรซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมของแพทย์แผนไทยตั้งแต่โบราณมาก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าจากจุดต่างๆแล้วเนี่ยก็คือเราจะมาอยู่ที่ถ้าเกิดว่าจะต้องจ่ายยาก็คือมาทางด้านนี้ ใช่ครับคือเรืออันนี้ก็จะเป็นเรือม่วงนะลังกาสีม่วงเราก็จะมารับยาที่นี่ถ้าในกรณีที่คนป่วยเรื้อรังต้องใช้ยาร่วมด้วยแล้วก็มารับยาที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยาที่ใช้นี่คือจะเป็นพวกสมุนไพรที่มีในตำรับหนังสือที่ถ่ายทอดกันมาจากแพทย์แผนไทยจากแพทยศาสตร์สงเคราะห์อยู่แล้วก็เอามาแล้วก็มาตรวจวินิจฉัยแล้วก็พอคัดกรองเสร็จเราก็มาเริ่มจ่ายยาก็เข้ามาที่นี่ก็จะมีฝ่ายต้อนรับจุดรับบริการที่1มาลงชื่อรับบริการแล้วก็จะมีจุดที่ให้นั่งรอแล้วก็จะมาตรงนี้คือจ่ายยาอย่างนี้แสดงว่าการจ่ายยาเนี่ยคือเราจะต้องมีการวินิจฉัยก่อนใช่ก็วินิจฉัยจากด้านเรือเฉียวมาแล้วก็มาที่นี่ก็เป็นขั้นตอนของเภสัชก็จะมีหน้าที่จ่ายยาจ่ายยาตรงบริเวณด้านนี้เนี่ยค่ะจะอยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงว่าเป็นอะไรบ้างก็จะมีจ่ายยาตามอาการเนาะถ้าวินิจฉัยเสร็จแล้วถ้าคนป่วยบอกว่าเรามียาปรับธาตุแล้วก็ยาอีกสูตรหนึ่งตำรับหนึ่งก็คือพรมพักนี่จะเป็นยาระบาย
ทีนี้ถ้าเขามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยสมมติว่าเป็นลินสีดวง เราก็จะจ่ายยาลินสีดวงพวกนี้ให้ ค่ะแล้วเดี๋ยวนะคะขออนุญาตดูนิดนึงนะคะยาลิสีดวงเนี่ยสรรพคุณใช่ไหมคะนี่ประกอบไปด้วยตัวยาอะไรบ้างคะ ก็จะมีกำแพง7 ชั้นกำแพง9 ชั้นกันทองพยาบาทเทาวันเปียงนี้จะถ่ายเส้นเลือดขอดอยู่แล้ว เราก็จะมีตำรับพวกนี้เข้ามาร่วมด้วย แล้วเราต้องรับประทานประมาณเท่าไหร่นะคะถึงจะ บางคนเนี่ยใช้กินต้มกินตอนเย็นตอนเช้าเนี่ยถ้าเลือดออกเนี่ยหยุดเลยก็มีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโรคของเขาเนี่ยอาการหนักมากน้อยขนาดไหน บางคนกินห่อเดียวก็หายแล้ว บางคนต้องได้ใช้3 ห่อ 5 ห่อก็แล้วแต่ อันนี้น่าสนใจนะคะยาคุมตับนี่มันคืออะไร ยาจุมตับนี่หมายถึงว่าเป็นพวกเกี่ยวกับตาเหลืองตัวเหลืองเป็นฝีในตับพวกเนี้ย อันนี้ก็คือแก้เห็นเขียนว่าแก้ไอเรื้อรังด้วย ใช่ ก็แสดงว่า บาง เกี่ยวกับเรื่องของ พวกปอดด้วยพิษที่ตับด้วยปอดด้วย ถ้าไอนี้ก็คือพังที่ปอดเราก็จะมันจะมีตัวยาที่หลากหลายอยู่ในนี้ประมาณ20 กว่าตัว โอ้มีประมาณ20ตัว ใช่แล้วเราก็ แล้วหันมารับประทานยาแพทย์แผนไทยเนี่ยมันก็ดีกว่าตรงที่ไม่ได้ คือมันไม่ตกค้างไม่กระทบธาตุเจ้าเรือนมากนัก เพราะว่ามันพวกสมุนไพรเนี่ยก็เทียบอีกอย่างหนึ่งก็เทียบเท่ากับว่าเป็นอาหารเนาะเป็นอาหารเพราะเราสามารถเอามากินโดยที่ฤทธิ์ของตัวยาเนี่ยไม่ทำอันตรายต่ออวัยวะภายใน แล้วอันนี้นี่ก็คือ อันนี้ยาแก้น้ำเหลืองเสีย น้ำเหลืองสี น้ำเหลืองเสียก็จะจัดให้กลุ่มที่มีผื่นคัน เป็นตุ่มเป็นแผลที่บริเวณข้างนอก แสดงว่าถ้าเราจะสังเกตได้โดยที่ว่าถ้าเกิดมันมีตุ่มหนองแผลคันเนี่ยก็คือแสดงว่าจะมีน้ำเหลืองเริ่มเสียถูกไหมคะคุณหมอ ใช่ พวกนี้ถ้าผื่นคันแล้วก็มีน้ำมีเม็ดตุ่มผื่นขึ้นมาแล้วก็คันพวกนี้ก็จะใช้กลุ่มยาพวกนี้ ค่ะแล้วอย่างนี้นี่เราต้องใช้ประมาณนานแค่ไหนหรือว่าอยู่ที่อาการ อยู่ที่อาการเหมือนกัน บางคนก็กินแค่ห่อเดียวก็เห็นผลแล้ว บางคนก็ต้องใช้3 ห่อ 5 ห่อก็แล้วแต่ นะคะก็มีหลากหลายเลยนะคะ อันนั้นภูมิแพ้ นะคะ ภูมิแพ้เนี่ย ก็ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะคุณหมอคะ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นอาการของคนป่วยเป็นภูมิแพ้นี่ลองไปตรวจธาตุเจ้าเรือนดูก็มีปัญหาอยู่ที่ราศีเกิดของเขาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณช่วงหน้าฝนน่ะมันทำให้เกิดภูมิแพ้ได้ เพราะว่าราศีตรงนั้นมันกระทบเจ้าเรือนตอนเกิดเนี่ยคือมีลักษณะของเรือนของเราก็จะเดี๋ยวก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึง แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือมีผลเกี่ยวกับธาตุเรือนด้วยใช่ไหมจ๊ะ ใช่ถ้าเจ้าเรือนนี้เรามีผลต่อการต่อโรคเพราะว่าพอเวลาเราตกฟากเหมือนการคลอดเนี่ยพอคลอดออกมาต้องกินอาหาร เรื่องของอาหารเนี่ยถ้าฤดูนั้นสมมติว่ามันเป็นฤดูร้อนเราก็ควรกินอาหารที่มันปรุงน้อยๆถ้าสมมุติว่าเกิดอยู่ในหน้าฝนนี่ก็ควรจะกินอาหารที่มันหลากหลาย แล้วก็มีรสเข้มข้นขึ้น ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยเป็นพลังงานชนิดหนึ่งเราสามารถกินได้ทุกอย่าง แต่ว่าก็มาดูว่าถ้ามันร้อนมากเราก็ลดปริมาณของเครื่องปรุงแต่งลง ส่วนถ้าเป็นหน้าอื่นๆเราก็สามารถปรุงได้ตามปกติ ทีนี้เหตุปัจจัยมันไม่ได้เกิดอยู่ที่เรื่องอาหารอย่างเดียว มันก็จะเกิดจากการกระทบดินฟ้าอากาศเกิดจากในฤดูนี้กระทบแบบนี้แล้วก็พฤติกรรมของเราที่เราไม่ได้ยอมเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหาร แล้วก็เรากินอาหารอยู่แต่อย่างเดียวเดิมๆมันก็ทำให้ธาตุเจ้าเรือนนี้ไม่ได้ปรับพอกินแบบนี้ร่างกายก็ต้องดึงพลังงานออกอย่างนี้ออกมาเพื่อต่อสู้กับอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วหลังจากที่เราได้มาจัดกิจกรรมเนี่ยประมาณนี้วันที่2แล้วเนี่ยไม่ทราบว่าผลเป็นยังไงบ้างคะใน คือการตอบรับเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็บุคลากรประมาณนี้คนประมาณนี้กำลังพอดี ถ้ามากกว่านี้เนี่ยกลัวว่ารายละเอียดมันจะลดลงรายละเอียดของการทำงานของการวิเคราะห์การตรวจแล้วก็การนวดอะไรพวกนี้เพราะมันต้องใช้เวลาลักษณะของการตรวจโรคก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าเราต้องหารายละเอียด
ลงลึกให้คนป่วยให้ได้ว่าเอาธาตุเจ้าเรือนของเขานี่คืออะไรเพราะธาตุเจ้าเรือนของเขาคือลมธาตุเจ้าเรือนของเขาคือลมแล้วจุดอ่อนของเขาที่เขามาเกิดเนี่ยเขาอยู่ในช่วงฤดูไหนมันก็จะรู้ได้เลยว่าคนป่วยเนี่ยเกิดเจ็บป่วยเพราะเรื่องของลมแล้วก็ไปปะทะกับจุดอ่อนของเขาที่เขาเกิดมาก็ต้องขอบคุณ ครับ ไทยมากเลยนะคะ ครับ ค่ะก็อันนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้มาฟังสาระดีๆนะคะที่ตลาดอาริยะนะคะที่บ้านราชธานีอโศกนะคะท่านใดที่สนใจนะคะยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเรารับประทานอาหารให้เป็นยานะคะแล้วก็การที่เราเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกซึ่งแพทย์แผนไทยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เราจะสามารถที่นำมาปรับกับสมดุลในร่างกายของเราได้นะคะวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะเจริญธรรมสำเร็จดีค่ะขอบคุณค่ะ